เริ่มต้นของร้านนี้ก็คือพี่ตีให้มาดูว่าตอนแรกเขาจะทำเป็นบ้านของเขาเองพักผ่อนวันเสาร์อาทิตย์อะไรเงี้ยครับแต่คราวนี้พอพี่มาดูปุ๊บก็เลยรู้สึกว่าพื้นที่มันรู้สึกมันสวยมากคือด้วยบรรยากาศด้วยต้นไม้ด้วยธรรมชาติที่เขามีอยู่ในพื้นที่พอคุยไปคุยมากลายเป็นแบบความคิดพี่ตีก็เปลี่ยนรู้สึกว่ามันก็จริงนะอย่างที่อยากจะให้คนอื่นได้เข้ามาสัมผัสกับพื้นที่ตรงนี้โปรเจกต์นี้มันก็เลยเกิดขึ้นคุยกับแกว่าผมอยากเก็บต้นไม้นี้ไว้แล้วก็อยากให้เก็บสเปซตรงนี้ให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้แล้วคราวนี้พอมันมีแลนด์ที่ค่อนข้างกว้างมันก็เลยตอบโจทย์กับเป็นส่วนของร้านคาเฟ่ขึ้นมาความคิดต่อมาก็คือตอนนั้นก็คือเลยไปศึกษาพื้นที่ว่ามันมีอะไรที่จะมาใช้ในการให้มันเชื่อมโยงกับพื้นที่ได้บ้างในเชิงประวัติศาสตร์ที่ตรงนี้มันเคยเป็นโรงตีเหล็กในการที่จะไปร่วมรบในศึกตีพม่าอะไรเงี้ยครับเขารู้สึกว่าเหล็กมันดูเป็นแมทเทียลที่ดูน่าสนใจเหล็กหรืออะไรเงี้ยมันเป็นวัสดุที่มันเกิดเฉดเงาหรือว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงไปตามเวลาได้ดีก็คือมันกลายเป็นสนิมก็เลยลองหยิบประเด็นนี้เข้ามาเล่นก็คือเรื่องของเวลาประจวบเหมาะในการพูดคุยกับพี่ตีเช่นเดิมก็คือเรื่องที่แกพูดว่ามันจิตตรงนี้มันเป็นเหมือนจุดที่ฆ่าเวลาของคนทำยังไงดีให้เขามาฆ่าเวลาที่นี่อะไรเงี้ยผมก็เลยลองเอาตัวฆ่าเวลากับตัวสนิมที่มันใช้เวลาเนี่ยมารวมกันคราวนี้เราก็เลยเอาคีย์เวิร์ดตรงนี้มาตีความของสเปซทั้งหมดในพื้นที่เลยแม้กระทั่งการใช้เวลาที่จะเดินเข้ามาการที่จะใช้เวลาที่จะเดินออกไปพื้นที่ของที่นี่มันมีพื้นที่ค่อนข้างยาวและลึกกว่าจะมาเจอวิวที่ผมพูดตั้งแต่ตอนต้นไปผมก็แค่อยากคิดว่าทำยังไงก็ได้ให้เวลา50เมตรเนี่ยทุกคนมันดูสั้นลงมันง่ายมันเหมือนแบบว่าลืมไปว่าใช้เวลาตรงนี้ไปอะไรเงี้ยก็เลยทำอุโมงค์เพื่อเอาแสงเนี่ยเข้ามาพรางก็ส่วนตัวโซนเนี่ยหนึ่งก็คือพอยที่บอกอยากให้ทุกคนเดินมุ่งตรงมาสู่ริมแม่น้ำไม่เร็วสุดแต่คือคราวนี้ริมแม่น้ำในแผนมันก็คือค่อนข้างกว้างคราวนี้เราสึกว่าเราอยากให้ทุกคนโฟกัสเราก็รู้สึกว่าเราทำยังไงก็ได้ให้เขาเนี่ยมาเห็นต้นไม้ต้นนี้ก่อนก็เลยทำอุโมงค์ขึ้นมาเพื่อให้คนเนี่ยเดินผ่านมาเรื่อยๆแล้วค่อยมาเห็นต้นไม้ในจุดที่ผมอยากจะให้เห็นแล้วก็ส่วนโซนที่2ที่พอเข้ามาเนี่ยผมอยากจะเปิดสเปซให้ช็อคหน่อยก็คือพื้นที่ในโซนร้านเนี่ยจะกว้างตรงแลนตรงกลางมันจะดูไม่ลิงก์กับตัวแม่น้ำก็เลยคิดถึงการเกิดรีเฟล็กของบ่อน้ำขึ้นมาเราดึงน้ำจากแม่น้ำมาเลยเพราะว่าอันเนี้ยมันจะทำให้ฟีลลิ่งของสีของโครงการเนี่ยคล้อยตามกับสีของแม่น้ำผมรู้สึกว่าไอ้ตัวเนี้ยมันจะเปลี่ยนไปตามธรรมชาติของบริบทของตัวบรรยากาศรอบๆตรงนี้ด้วยสายที่มันไม่ธรรมดาเพราะมันเกิดการจัดวางที่ให้คนเข้ามาใช้สเปซได้ถูกจังหวะคือเราก็แค่ทดลองเราคิดตลอดว่าไทมิ่งนี้คนจะเข้ามารู้สึกอะไรจนเดินออกไปคุณจะเจอช็อคสเปซแบบไหนหรือคุณจะเดินเข้าไปซื้อของแล้วเดินกลับออกมาคุณเจออะไรคือผมว่าตรงนี้มันคือเสน่ห์ของที่นี่